น้องพี่อยากกินต้มยำทะเลหม้อไฟจัดให้หน่อยคนใสคนศรีสะเกษมะนาวต่างนุชมะนาวต่างดุษมนุษย์ต่างดาวโหดูแล้วก็ใช้อะไรด้วยพริกขี้หนูสวนพริกขี้หนูสวนเผ็ดร้อนการใช้บวกกับใบกะเพราแล้วต้มนี่ต้มน้ำให้เดือดใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ใส่ทะเลลงไปมีกุ้งมีปลาหมึกนะครับจากนั้นก็ตามด้วยใบกระเพรานี่บอกเลยว่าเผ็ดร้อนมากยังมันกินอยู่เผ็ดร้อนแล้วหรอไม่มันเผ็ดร้อนไงรู้ว่าเผ็ดร้อนในหม้อก็จะมีพริกอยู่แล้วนะตำไว้แล้วอันนี้เป็นน้ำสูตรของร้านเป็นสูตรของร้านสูตรโอ้ดูปลาหมึกดิโอ้มีกุ้งมีปลาหมึกบอกเลยว่าน่ากินมากดูดิใครสั่งต้มยำทะเลเป็นหม้อคุ้มมากดูดิที่ร้านใช้เป็นมะนาวแท้ๆนะมะนาวแท้ๆเลยตอนนี้มะนาวแพงมะนาวต่างนุชมะนาวต่างดุษมนุษย์ต่างดาวโอ้ดูแล้วก็ใช้อะไรด้วยพริกขี้หนูสวนเผ็ดร้อนการใช้บวกกับใบกะเพราแล้วต้มยำอ่ะมันหอมนะถ้าใส่พริกขี้หนูสวนได้แล้วนะครับต้มยำทะเลหม้อไฟร้านแซ่บเลยบอกเลยว่าอร่อยมากแต่ขออนุญาตจุดนี้ก่อนหอมมะนาวมากจุดแอลกอฮอล์ก่อนนี่ที่ร้านจะใช้เป็นมะนาวแท้ๆแล้วก็พริกขี้หนูสวนบอกเลยว่าอร่อยมากดูซูมมานี่ดูกุ้งตัวใหญ่ๆโอ้มีกุ้งมีปลาหมึกดูดิบอกเลยว่าซีดซาร์โอ้ขอตักใส่จานใส่ถ้วยซูมออกไปอีกเอาไปอีกนี่ใส่จานเดี๋ยวก็ซดไม่ได้แล้วชอบมากปลาหมึกแบบเนี้ยนี่มีหนวดอย่างเงี้ยโอ้ยของชอบเลยฉันก็ชอบมีหนวดเหมือนกันชอบคนมีหนวดใช่ไหมนี่ดูที่ร้านมีขายนะต้มยำทะเลน้ำข้นมีไหมมีเนาะมีค่ะมีอุ๊ยลืมทำพิธีโอ้ยลืมได้ไงได้ไงฟังเสียงโอ้มันหมดอายุหรือเปล่ามันมีเสียงหมดอายุหรือเปล่าคะเครื่องดื่มหมดอายุมีน้ำมะตูมเย็นๆขอซดคำนี้ก่อนน้ำมีฟองน้ำมะตูมเอาไปเอามาพอรู้ละคือไปเอาไปสดใส่เสื้ออย่างนี้นึกว่ากุ๊กขี้เมาพี่นิกกุ๊กขี้เมาคือบ่คือเป็นกับแก้มดูดิจี๊ดจ๊าดคือที่ร้านเป็นมะนาวแท้ๆแล้วก็เผ็ดร้อนจากใบกะเพราที่ใส่ลงไปแล้วก็จากพริกขี้หนูสวนแพงมากเลยโล340แล้วหอมมันเผ็ดมันหอมเป็นกับแก้มก็ได้กับข้าวก็ดีแล้วเปลืองมากพริกขี้หนูสวนที่ร้านแล้วดูกุ้งดิเลยเดี๋ยวไว้ให้กินข้าวด้วยนะผู้จัดการตัวบอกเดี๋ยวไว้กินข้าวด้วยแล้วดูหนวดดิของชอบเลยชอบหนวดค่ะชอบมากเลยที่หนวดหล่อเชื่อจิ๊ดจัดหล่อมากเลยอ่ะฟังเสียงจบพิธีมากันได้ที่ร้านแซ่บเลยลพบุรีส้มตำลาบก้อยซอยจุเมนูมีเยอะมากไม่ว่าจะเป็นส้มตำลาบก้อยซอยจุต้มขมต้มแซ่บต้มยำแจ่วฮ้อนอีสานปลากระพงปลากระพงทอดน้ำปลานึ่งมะนาวนึ่งซีอิ๊วลวกจิ้มหรือไม่ก็เป็นพวกเนี่ยทะเลต้มยำทะเลต้มยำไก่ต้มยำอะไรสารพัดมีเมนูเป็นร้อยซอยจุมีหมดน้ำจิ้มขมอำล้ำมากันได้ที่ร้านแซ่บเลยลพบุรีซอยวัดถนนแคข้างขนส่งลพบุรีหรือโทร0818526810มาอย่าลืมแวะมาอุดหนุนแอดด้วยจะได้มีเงินไปรีวิวร้านอื่นขอบคุณมากครับ